ต่อไปก็เป็นการวัดสัญญาณแรงดันไฟตัวค่อมไตรแอกนะครับเราจะเริ่มที่ค่าความต้านทานมากสุดคือ100กิโลโอห์มนะครับเพราะฉะนั้นสังเกตดูที่หน้าจอออสซิลโลสโคปนะครับตอนนี้ปรับลดความต้านทานลงไปแล้วตั้งแต่100กิโลโอห์มเรื่อยๆเลยนะครับไปจนถึง25กิโลโอห์มก็ยังไม่เกิดการนำกระแสเพราะฉะนั้นตั้งแต่100กิโลโอห์มถึง25กิโลโอห์มสัญญาณที่ตกค่อมไตรแอกก็ยังมีสัญญาณเหมือนแรงจ่ายนะฮะด้านกดจุดที่ปุ่มหม้อแปลงป้อนเข้ามาเป็นสัญญาณไซน์เวฟพีคละ17โวลต์นะฮะพีคละ17โวลต์นักเรียนก็บันทึกรูปสัญญาณไซน์นี้ลงในช่องแรกนะครับช่องที่100กิโลโอห์มถึง25กิโลโอห์มนี้นะฮะต่อไปเราก็จะปรับลดความต้านทานลงในระดับ20กิโลโอห์มนะครับดูว่ารูปสัญญาณที่หน้าจอสโคปเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับแล้วก็ดูว่าหลอดไฟเริ่มติดสว่างก็คือไดแอกเขาเริ่มนำกระแสแบบนี้นะฮะติดสว่างแล้วนะฮะตรงนี้ที่20กิโลโอห์มนะครับโอเคดูนะครับก็สัญญาณที่ตกค่อมไตรแอกก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็คือตรงข้ามกับสัญญาณตกค่อมหลอดไฟนะครับซึ่งจะปรากฏสัญญาณทางด้านซ้ายขึ้นมาซีกบวกซีกลบที่หายไปทางด้านไม่ใช่ซีกลบทางด้านขวาที่หายไปนี่คือไปตกค่อมอยู่ที่หลอดไฟครับเสร็จแล้วก็จะปรับความต้านทานลดลงไปที่10กิโลโอห์มนะครับสังเกตหลอดไฟก็สว่างขึ้นอีกเราก็จะได้ค่ามุมนำกระแสที่เร็วขึ้นนะฮะสังเกตดูพื้นที่ที่หายไปก็จะมากขึ้นนั่นคือไปตกค่อมหลอดไฟมากขึ้นอันนี้แรงดันตกค่อมแตกก็น้อยลงนะครับทีนี้เราก็จะปรับค่าความต้านทานไปที่5กิโลโอห์มนะฮะลดความต้านทานลงเพื่อเพิ่มมุมนำกระแสเพิ่มอีกไดแอกก็จะทำงานเร็วขึ้นและหลอดไฟก็สว่างมากขึ้นแบบนี้นะครับนี่คือที่5กิโลโอห์มนะฮะที่ R2 5กิโลโอห์มสังเกตดูสัญญาณแรงดันตัวค่อมไตรแอกเริ่มน้อยมากนะเริ่มน้อยมากขึ้นนะฮะทั้งเฟสบวกเฟสลบเลยนะฮะเพราะตอนนี้เขาจ่ายกำลังไฟไปที่หลอดทั้งเฟสบวกและเฟสลบเลยนะที่โหลดหลอดไฟที่ไตรแอกจึงมีค่าน้อยประมาณนี้นะครับและสุดท้ายนะฮะเราก็ปรับ R2 ลดต่ำสุดเลยนะไปที่0สังเกตดูสัญญาณไฟตกค่อมไตรแอกนะครับที่จอสโคปนะฮะจะลดลงต่ำสุดนะฮะกูฉายไปใกล้ๆนะครับจะค่อยๆลดลงต่ำสุดนะฮะกูปรับไปที่0ลดลงมากแล้วฮะสุดแล้วฮะสัญญาณไตรแอกก็จะเปลี่ยนไปประมาณนี้นะฮะน้อยมากนะฮะประมาณ6โวลต์เท่านั้นนะฮะทั้งเฟสบวกเฟสลบนะครับทั้งหมดเลยที่หายไปก็คือไปอยู่ที่หลอดไฟเต็มที่เลยนะฮะทั้งเฟสบวกและเฟสลบนะครับหลอดไฟจึงสว่างมากนะครับนี่ครับสว่างจ้าเลยนักเรียนก็บันทึกสัญญาณไปในตารางบันทึกสัญญาณที่2นะครับเริ่มจากช่วง100ถึง25กิโลโอห์ม
20 กิโลโอห์ม 10 กิโลโอห์ม 5 กิโลโอห์ม และ 0 กิโลโอห์ม ตามแต่ละสเต็ปที่เห็นบนหน้าจอสโคปเลยนะครับ อันนี้คือสิ้นสุดที่ 0 กิโลโอห์มนะฮะสัญญาณตกความแตกน้อยมากประมาณนี้ครับ